เราก็อยู่กับกีตาร์ Fender ที่เรียกได้ว่ามีด้านดาร์กกับด้านไบรท์โอเคพี่เป็นด้านสะอาดแล้วกัน ถ้าพี่สะอาดผมก็สกปรกอะดิ ไม่ใช่ก็ยินก็หยาง โอเค ดีกว่า โอเค ยินหยาง ซึ่งตัวชื่อรุ่นเขาเนี่ยชื่อรุ่นว่า Hybrid 2 จริงไฮบริดมันมีในซีรีส์ของ Made in Japan ถูกต้องครับพี่ โอเคอันนี้เป็น Made in Japan ซึ่งชื่อรุ่นเต็มๆของเขาเนี่ยก็ชื่อว่า Fender Hybrid 2 2025 Limited Edition ก็แสดงว่ามันทำมาในจำนวนจำกัดในช่วงหนึ่งใน period หนึ่งเท่านั้น ถูกไหม หมดแล้วหมดเลย ก็ นค อา รับ จจะมีอะไรที่มันสเปเชียลกว่าลายผลิตปกติ พี่เกมว่าส่วนไหนบ้างที่มันดูแบบเตะตาว่าเป็น Limited บ้าง Fender ส่วนใหญ่ที่เราเห็นก่อน มันจะไม่ matching headstock อันนี้ข้อหนึ่งที่พี่เห็นก่อน พี่แม่เคยเห็น Fender ในตระกูลที่เก่าๆ vintage ทั้งหลายเนี่ยน้อยมาก จริง และส่วนใหญ่ที่ limited นะครับ ก็จะทำเป็น matching headstock เช่นสีซีโฟมกรีน สี turquoise อะไรอย่างงี้ ครับ พี่รู้สึกว่าเรื่องงานสีก่อนอ่ะ อ่า ข้อ2กันนะ สี limited จริง เพราะสีตัวนี้เป็นซาติน ก็คือผิวด้านนั่นเอง แล้วมัน limited ตรงที่พิกาดหาซื้อที่ไหนได้บ้าง ที่มันจะมีแบบตัดสีแบบนี้ มันเป็นพลาสติกแหละ แต่ว่า อ่า พอยมัน อ่า คือทำสีของพี่แม็กเนี่ยมีพลาสติกหุ้มอยู่ปะ หุ้มอยู่ครับ ถ้าแกะพี่ว่ามันจะเป็นกลอส มันก็จะเป็นแบบ อ่าก ลอส เงา แบ็ ตัดกับสีแมตต์ที่เป็นตัวสีบอดี้เนาะ ของพี่ก็จะเป็นสีขาว แล้วก็เป็นพิกาดสีขาว ครับ ขาวแบบไวท์จริงๆนะ เขามีชื่อสีเขาด้วยนะ พี่แม็กเนี่ยเขาได้กลับมาจากต่างประเทศแล้ว อ๋อ พี่แม็กกลับมาจากประเทศฝรั่งเศส ใช่ครับบองชูไอ อ๋อ มา นี่ เซโย มาแล้วฮะอะไรนะ อาบอกเซโยนี่เกาหลีแล้วนะฮะ อย่างสีดำก่อน สีดำ นัว สีขาวตัวนี้ บอง นะครับมาจากวันเลอบลองก็จะมีเทเลคาสเตอร์นะครับที่เป็นสี 2 สี ถ้าพูดง่ายๆคือสีดำกับสีขาวแหละ อ่า แต่ถ้าพูดเป็นภาษาฝรั่งเศสจะพูดว่า น้องไอ้ อันนี้ได้ อันนี้เตรียมมาป่ะ ไม่เทียม เอาเหรออุ้ยดีนะ ผสมกันไปแล้ว อันนี้ดี ถ้าเป็นภาษาฝรั่งเศส นัว อ่า กับขาวคือบอง โอเค นะครับซึ่งทั้งสองทรงก็จะมีทั้งสองสีให้เลือก อันนี้พี่แม็กถามพี่ว่ามันมีตรงอื่นอีกไหม อ่า พี่ถามพี่แม็กกลับ ครับ ตรงไหนอีก โลโก้อ่า อ๋อโอเค ของพี่เป็นสีน้ำเงิน น้ำเงิน ของพี่แม็กเป็นสี สีแดงก็จะตัดกับขอบของปิกาดฮาร์ดแวร์ถ้าสีดำพี่เกมสังเกตไหมว่า มันจะมีความแบบ พี่ โครเมียมไหม พี่เรียกมันเหมือนสโมกอ่ะ อ๋อ มันมี smoke ความแบบสโมกนิดนึง เข้มๆดำๆ ใช่ สวยนะ พี่ว่าสวยนะ ตัวเทเลก็เป็นเช่นกัน รู้สึกว่ามันจะสโมกเหมื ถู อน ก กัน ต้อง นะพี่ ส่วนขาวก็คือขาว ครับแต่ว่ายังมีความคลาสสิกที่เราจะเห็นว่ามันเป็นแบบบราสป่ะพี่ นี่เป็นบรัสเดี๋ยวเราเข้าสเปคที่แบบรีวิวให้เขาเห็น โอ เลย เค ดีกว่าเอาตัว นะฮะ พี่แม็กก่อน ตัวผมเนี่ยบอดี้จะเป็นเอลเดอร์ส่วนคอเนี่ยเป็นเมเปิลแน่นอนฟิงเกอร์บอร์ดเป็นโรสบูดครับ เข้มๆมาเลย 22 เฟรต เฟดจะเป็นเนโรทอ ก็คือ s t ต n d า r d สำหรับ Fender อยู่แล้ ครั ว บส่วนของสเกลเลง สแตทปกติ คอเป็นเชฟอะไร 25.5 C shape ครับ แล้วก็จะมี radius อยู่ที่ 9.5 ครับผม neck shape เป็น modern C ถูกไหม ใช่ คราวเนี้ยพี่อยากบอกอธิบายแทนการสัมผัสแล้วกัน ถามง่ายๆว่าใหญ่ไหมเอางี้ก่อน กำลังดี กำลังไม่ได้รู้สึกว่ามันใหญ่ไปหรือว่า ใช่ เล็กเกินไปนะครับ ถ้าเทียบกับ D shape นะ พี่ว่า C อ่ะพี่จะชอบ C มากกว่า ครับ D D shape มันจะมีมันเหมือนจะมี อะไร อากาศ นูนๆ อากาศตรงนี้ด้วย อ่า แล้วเหมือนโชเดอร์ตรงนี้มันจะสูงกว่าหน่อย ไหลๆนะครับ แต่ว่า C อ่ะพี่ชอบมากกว่า ครับ ซึ่งพี่แม็กจับก็รู้สึกว่า โอเคเลย ผมว่ามันเข้ากับรูปมือเราได้ดี อีกอย่างหนึ่ง radius เนาะ 9.5 ทั้งคอถูกไหมไม่ได้ค ใช่ อน ทั้ง ทาว คอเลยพี่ สบายมาก มันไม่ได้ถึงกับ 7.25 แบบ vintage ปิกอัพเนี่ยจะเป็น Hybrid 2 Custom Voice Single Coil นะครับ ทั้ง 2 ตัวนะครับ เหมือนกันเลย ของพี่แม็กจะเป็นซิงตามสไตล์ Strat มี configuration เดียวถูกไหม ใช่ครับ โอเค มีแค่ จะไม่มี ซิ ซิ ง ง ๆ ทำนะ นะ อันนี้บอก อืม ทุกท่านไว้ก่อน 1 Volume 2 โทน แล้วก็ 5 way ปะ 5 way ครับพี่ 5 ทาง ไม่มีตัดคอยไม่มีอะไรนะของพี่แม็ก ในส่วนของคันโยกก็จะเป็นแบบ Two points แล้วก็ตัวนี้ Saddle เนี่ยจะเป็นแบบเหล็กพับ หรือเป็น ถูกต้อง Branch b e n s a d d l e เดี๋ยวโชว์งานด้านหลังนิดนึ ข้างหลัง พวกฮาร์ดแวร์ต่างๆ ก็จะแมทแบบเดิม พี่ชอบ เฮ้ย สีลูกบิดมากเลยอะ ฮาร์ดแวร์เขาเท่นะ จริงๆเขาทำสีสวยมากนะ ผมจะบอกว่าข้างหลังนี่สวยกว่าข้างหน้าอีกนะ แต่เราจะหันหลังเล่นอย่างนี้มันก็ไม่ได้ยาก นี่ต้องเล่นท่านี้สิ แม็กก็ชอบเล่นท่ายากนะท่านผู้ชม ด้วยความที่ว่าคอมันเป็นเมเปิลเนี่ย แล้วมันไปตัดกับบอดี้ที่ดำแล้วก็ สวย ฮาร์ดแวร์ สวย ลูก มาก บิดที่เป็นสีดำสวยมาก เราจะเห็นว่าเกรนไม้นะจ อื ริง ม ๆถ้าพี่แม็กเห็นตัวนี้มันจะแอบติดเฟรมนิด อ่า ๆ แล้วก็จะมีซอวิ่งตรงนี้ ซึ่งอันนี้ก็แล้วแต่ตัว แล้วแต่ตัว นะครับผมว่าไปกันที่ตัวพี่เกม ของ กันบ้างดีกว่า สีขาว สีบรองค์ โอเคเลอบลองนะครับบลองนะฮะสีขาวก็เป็นเทเลดูปกติแต่มีจุดที่พี่แม็กเห็นแล้วจะมันเทเลปกติหรือเปล่าก่อน อ่า หนึ่งพี่ให้ดู ครับ ข้างหลังก่อนนะเขาจะคัดมาให้ ตรงแถวๆ พุงเรา พุงเราเนี่ย ง่ายๆคือถ้าเป็นเทเลปกติอ่ะ ที่เป็นออริจินอล สำหรับเขาจะไม่คัดเลยครับเขาจะไม่มีการคัดตรงนี้เนาะ อืม เวลาพี่เล่นนานๆนะครับมันจะทิ่มหน้าอกตรงนี้ เออ จะทิ่มเราตรงนี้แล้วเจ็บแต่มันก็จะได้ความ
เขาเรียกว่าไม้เยอะอะเพราะว่าไม้ไม่ได้ถูกคัดออกตัวบริดก็เป็นของ Fender เลยเนาะ แบบวินเทจมาเลย แล้วก็เป็น saddle แบบวินเทจจริงนะค นะครั รับบ ไม่มีร่องไม่มีอะไรเลยนะครับก็คือสามารถปรับแต่งได้แบบตามใจเราเลย นะมันไม่มีร่องแบบเป็นร่อง saddle อย่างนั้นนะครับ1วอลลุ่ม1โทนเนาะแต่ pick up เป็นเทเลนะ 2 ตัว แต่เป็น 4 way 4 แก๊ก ทำให้เทเลมันกว้างมากขึ้นถูกไหม เพราะว่าเดิมทีมันมี 3 ใช่ไหม 3 แก๊กก็คือบริดแล้วก็คู่แล้วก็ เดียว ทีนี้ แต่ว่า เดี๋ยวค่อยมาดูอภินิหารมัน ใช่ แล้วก็พิกาดก็เป็นสีขาวสีแบบซุปเปอร์ไวท์เลยแล้วก็ตัดด้วยสีน้ำเงินนะครับคอเป็นโรสวูดแน่นอนเฟดเป็นนัลเลอร์ทองเหมือนกันพี่ว่างานมันเหมือนมันไม่เหมือนญี่ปุ่นอ่ะมันเหมือน USA มากๆนะครับพี่ว่างานไม้งานคอเชฟคอแล้วก็เก็บสีได้ดีมากๆ Fender เขาก็จะมีเรื่องหนึ่งที่ถ้าไม่ใช่รุ่นที่แบบ Ultra Lux ครับ หรืออัลต้าอะไรเงี้ยนะเขาจะไม่ยอมคัดตรงนี้เลย อ๋อ เขาจะคงความแบบ ปล่อยให้เป็นเหลี่ยมๆแบบ ถูก นี้ ต้ ไว้ องคือล้วงก็จะล้วงอย่างนั้นเลย ถูกไหมฮะ อันนี้ก็แล้วแต่ความชอบเนาะนัดของพี่เป็นโบนนะครับ ส่วนตัวสีดำเนี่ยนัดจะเป็นซินเทติกโบนนะครับ เขาจะทำเป็นสีดำมาเลย ซึ่ง แบบ อันนี้สวยงามมาก ถ้ามันเป็นโบนกับซินเทติกโบนก็จะมีความต่างกันกีตาร์พี่ที่แข่งโอเวอร์ไดร์ที่พี่สั่งสเปคคัสตอมไปจะเป็นโบนมันจะมีความไทในที่นี้หมายความว่ามันจะกระชับเบสมันจะกระชับกว่าแต่ซินเทติกก็ทั่วไปที่เราเคยได้ยินอยู่แล้ว ความแตกต่างนี้ขึ้นอยู่กับสี ถ้าสีขาวจะเป็น คุณจะ โบ ได้ น ใช่ นะครับไม่ว่าจะสแตทหรือเทเลแต่ถ้าเกิดว่าเป็นสีดำไม่ว่าจะสแตทหรือเทเลก็จะได้ซินเทติกโบน โอเค มีรายละเอียดนิดหน่อย ถ้าคุณซื้อสแตทสีขาวหนอบวอลลุ่มโทนของเขาเนาะ คือมันจะแมทชิ่ง คือวัน กัน นะ ทั้ง พี่ช่วย หมดเลย คุณดูหนอบ อ่า นะครับจะเป็นสีขาวแล้วก็ทำสีน้ำเงินมา ครับ พี่ว่าอันเนี้ยสวย อันนี้ก็เลือกตามที่เราชอบว่าคุณชอบสีบลองก์หรือสีนัวนะครับ อันนี้เรามาช่วงฟังเสียงนะครับ พี่แม็ก ใช่ อยากฟังตัวไหนก่อนเทเลนะ เทเลเลยฮะ Selector เนี่ยมันมี ไอ้ สีทาง ความพิเศษมันคือยัง แสดงว่ามันอาจจะมีนอกเหนือจากการผสม neck กับ bridge แสดงว่ามันจะมีเรื่องของ parallel กับ series เพราะว่า pick up มันมีเท่านี้ ใช่ไหมมันไม่ได้มีดัมมี่คอยหรืออะไรอยู่ข้างในเนาะก็จะเริ่มจากพี่พูดก่อนเลยว่า neck เนี่ยปกติถ้าเป็นเทเลนะถ้าเราปรับมาที่ neck เป็น3ทางเนี่ยถ้าปรับสุดเนี่ยมันคือ neck ตัวเดียว standalone ถูกไหมแต่อันเนี้ยมันจะเป็น neck กับ bridge ที่มันเป็นซีรีส์แก๊ก3อันนี้4นะ3จะกลายเป็น neck เดียว เพราะงั้นต้องเวลาเล่นต้องแบบอย่าปัดเกิน ครับ ถ้าอยากได้ neck ตัวเดียว อันนี้จะมีนิดนึงส่วนตรงกลางแก๊กที่2นะก็จะกลายเป็นคู่นี้แต่เป็น parallel ก็คือทั่วไปเลย เดี๋ยวเราจะฟังดูว่าโทนมันต่างกันยังไงนะครับ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็น bridge ล้วน ถูกต้อง neck bridge series โอเค neck อืม neck bridge parallel ครับ แล้วก็ bridge ทีนี้เวลาเรารีวิวปกติเนี่ยเราจะลองแก๊กหน้ากันสุ ถู ด ก ใช่ ต้อง ไหม ถูกต้อง เราก็จะได้ยินเสียงซิงเกิลคอยตัวหน้าล้วน ถูกต้องเราจะได้ยิน neck อันนี้เราจะไปยังไง เราจะได้ยิน พี่เริ่มจาก neck bridge ที่มัน โอเค เป็นซีรีส์นะ เป็น ลองฟังกันดู ท่าใหม่ของเรานะ โอเค ลองฟังเน็กนะเน็กคือแก๊กถัดไปนะ อันนี้จะต้องประหลาดใจกันนิดหน่อยว่ามันสับกันเน็กลองฟังกลับไปที่เดิมนะครับ ก็จะเป็นเน็กกับ neck บิดที่มันเป็น ซีรีส์ กับเน็กอย่างเดียวก็จะมีความหลากหลายมากขึ้นหมายความว่าถ้าออริจินอลเทเลจริงๆก็คือ3แก๊ก3แก๊กลุยเต็มที่เลย แต่อันเนี้ยมันจะเขาใช้คำว่าไฮบริดอะเนาะมันก็จะมีนวัตกรรมมากขึ้น ใช่ไหมให้มันดูมากขึ้นต่อไปจะเป็นแก๊กพี่เรียกว่าแก๊ก2แล้วกันเนาะมันจะเป็นคู่นี้แหละแต่มันเป็น parallel เป็นแบบปกติของเทเล ลองฟังนะว่ามันจะเป็นเหมือนกับขึ้นจมูกนิดนึงลองฟังดู
มันก็จะมีความเป็นเทเลของมันด้วยพี่แม็กลองฟังเทียบกันอย่างนี้ดีกว่า2 กับ 4ซีรีส์ก่อนฟังแก๊ก4ที่เป็นซีรีส์นะครับต่อไปเป็น parallelรู้เรื่องเลยว่ามันคนละโทนจริงๆถูกไหมครับผมรู้สึกว่าไอ้ตัวแก๊กหน้าสุดอ่ะมันจะโลจะเยอะกว่าแก๊กนี้ใช่ไหมลองฟังอีกทีนะพี่แม็กว่าโลมันเยอะมันเหมือนใหญ่ขึ้นใหญ่กับเห็นไหมว่ามันต่างกันเลยใช่คราวนี้ไปบริดจ์แล้วกันนะครับครับว่าแซบแค่ไหนพี่ว่าบริดมันก็ยังมีความเป็นเทเลที่แซบอยู่นี่คือคลีนปกติแต่ไม่กระด้างนะไม่กระด้างพี่ว่ามันไม่ได้แข็งกระด้างอ่ะมันใช้งานได้แบบไม่ต้องกลัวแสบหูจริงพี่มันอยู่ได้กับทุกรูปแบบถูกต้องคราวนี้เราลองไปสมมุติว่าเราลองให้มันมีความแตกๆนิดนึงครับอันนี้พี่ใช้แอม เป็นวอล์กแล้วกันนะใช่เลยอ่ะป๊อปได้สบายคราวนี้เรามาคู่นี้ที่เป็น parallel เนาะอีกโทนหนึ่งนะครับต่อไป neckต่อไปนะเป็นซีรีส์จำไม่ได้ลองดูลองเบาวอลลุ่มเล่นนะครับกว้างขึ้นกว่าเดิมผมรู้สึกว่ามันเหมือนยก EQ ทั้งหมดขึ้นใช่ไหมเชฟมันแบบดีขึ้นนะไปอย่างนี้หมดเลยใช่ถ้าเทียบกันระหว่างเสียงแตกที่เป็นซีรีส์นะลองฟังกับ parallel ที่เป็นปกติทุกอย่างที่แม็กบอกอันนี้มันจะกวนๆจิโก้นิดนึงพี่แม็กนึกออกปะผมรู้สึกมันโฟกัสนะใช่ปะกับเวิร์กเลยคราวนี้นิดนึงต่อไปที่ขอให้ฟังตัว neck นะครับแล้วพี่โลโทนลงนะ
แล้วก็พี่ลองทำอะไรให้ดู แล้วก็มันเหมือนได้กีตาร์หลายตัวในหนึ่งตัวพี่แม็กมันมากกว่าเดิมอยู่แล้วอะ แค่ลดโทนเนาะ ใช่ โทนผมว่าเขาเหมือนว เวิ ง ร์ก จ เล ร ยครับสมม ดี ติว่า มา พี่ กนะ อันนี้เน็กนะครับพี่ลองเริ่มจากศูนย์มาเลยนะมันอาจจะทู่นิดนึงลองฟังดูสุดมันกวาดได้ละเอียดดีอะใช่ไหมพี่แม็กโทนโอเคไหมนี่ชัดเจน ดี ว่าชัดเจนเลยคราวนี้ ไปแตกเลยฮะ ลองดูฮะลองดูที่บริดนะครับเหล็กมาก แซบมีความ ครับ แซบของมันเลยนะครับคราวนี้เราไปที่เน็กแล้วกันนะครับ ลองฟังทุกแก๊กเลยแต่พี่ข้ามไปเน็กก่อนแล้วก็คู่นี้เป็น Parallel Series นะครับ พาร์ทซีรีส์ ซีรีส์ช่วยหน่อยแล้วก็เทเลปกติกวนจริงๆเลย กวนนะ ไอ้ แก๊กเนี้ยมันได้อารมณ์จริงๆมันได้อารมณ์แบบความแต่สแตรทก็ไม่ได้นะมันเพราะมันไม่ใช่สแตรทเนาะมันอีกทรงหนึ่งแต่ว่าพอยคือพอคู่เนี้ยพี่จะชอบความแบบเขาเรียกไงมันจิกกัดดีอ่ะมันมีความแบบชอบความแบบจิกกัดเท่านี้นิดเดียวพี่ลองเพิ่มเกณฑ์ไปอีกนิดนึงลองดูว่าบิดเขาไปได้ไกลแค่ไหนมันจะไม่ได้หนาเท่าฮัมเบอร์เกอร์นะแต่มันมีความรู้สึกว่ามันเล่นแบบกันกรันช์ได้ใช่ไหมพี่แม็กมันจะมีความเป็นเหมือนทางเลือกเนาะ ใช่คือซิงเกิลคอยแล้วก็เข้าใจก่อนว่ามันพอไฮเกนมากๆมันก็เหมือนยกทั้งเอาต์พุตอินพุตออกมาแบบบีบมันจะฟูมากขึ้นใช่ไหมครับมันไม่เหมือนฮัมเบอร์เกอร์ที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะงั้นเราต้องเข้าใจสรีระมันด้วยแต่พอยคือพี่ว่ามันโซโล่ได้เล่นได้กว้างอยู่แล้วสำหรับเทเล4แก๊กอะแต่ต้องจำกันนิดนึงนะเพราะว่าบางทีเลยไปมันไม่เป็นเสียงเล็กวะถ้าแบบว่าเรามีเทเล ถูกต้องออริจินอลอยู่แล้วอาจจะต้องเล็งดีๆแล้วพี่รู้สึกว่า 9.5 มันเล่นไม่ได้ยากเลยพี่แม็กพี่ว่ามันเล่นง่ายอ่ะน่าจะเป็นเหมือนพื้นฐานของเรเดียสเลยไหมพี่ใช่คราวนี้ถ้าพี่แม็กฟังชอบแก๊กไหนเป็นพิเศษไหมหรือว่ารู้สึกยังไงบ้างลองบอกให้คนทางบ้านเอาความรู้สึกพี่แม็กคนเดียวก่อนนะอันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะผมคิดว่าตอนโซโล่เสียงแตกอะไรเงี้ยคือแก๊กผสมของตัว 2ที่เป็นพาราเรลเนี่ยผมชอบอยู่แล้วก็คือสูตรปกติใช่แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตอนที่ตามคอร์ดโอเคเราได้ยินมาเยอะแล้วไงกับไอ้ตัวแก๊ก2ที่เป็นพาราเรลเนี่ยบ่อยแล้วซีรีส์เนี่ยเป็นอีกกลิ่นนึงที่มันจะรู้สึกว่ามีความเต็มใหญ่แต่ก็ต้องขึ้นอยู่กับการใช้งานเราด้วยนะผมว่าใช่เพราะว่าอย่างที่พี่แม็กบอกสมมุติว่าเราเป็นแก๊กที่มันเป็นซีรีส์เนาะพี่ลองเล่นลิกเดียวกันแล้วกันกับปกติเพราะมันเป็นไฮเกนอ่ะ
ความต่างมันจะแบบไม่ค่อยมันรู้สึกแหละแต่มันไม่ได้ดิฟเยอะมากถูกต้องแต่ถ้าพี่แม็กบอกว่าโอเคพี่เกมเล่นเป็นเสียงคลีนดิอันนี้ชัดถูกไหมใช่กับอันเนี้ยจะชัดเลยว่ามันได้อีกโทนหนึ่งใช่เวลาเล่นคนเดียวเนี่ยโอเคมันจะมีเหมือนเบสค่อยเติมมาด้วยเนาะแต่ก็แล้วแต่การใช้งานของเราต่อมาฮะเดี๋ยวลองสแตทกันบ้างโอ้ดีครั้งแรกก็แบบเปิดเลยเริ่มที่เน็กก่อนแล้วกันนะครับผม Pick up เป็น Custom Voice Single Coil นะของ Hybrid 2 นะครับรุ่นเฉพาะเลยลองฟังดูไปพี่ก็สูตรเดิมใช่ไหมก็จะเป็นคู่นี้เนาะคู่นี้เป็นไงบ้างอิ่มอวบใช้ได้ต่อไปน่าจะกลางอันเดียวอย่างแรกก่อนบาลานซ์พี่รู้สึกมันใกล้เคียงนิ่งๆนะใช่ไหมคราวนี้แก๊กคู่นี้เฮ้ยน่าสนใจบริดเป็นไงบ้างพี่แม็กฟังเอาคนฟังก่อนหน้าดุแต่เสียงหวานจริงเสียงหวานมากแบบโหชะมึนมาเลยแต่ว่าพี่หวานมากเลยหวานเลยเสียงดีเลยนะครับลองฟังที่เน็กพี่จะเล่นเป็นซิงเกิลโน้ตดูนะครับโอ้โหไม่ต้องไปอเมริกาก็ได้พี่ว่าอันเนี้ยน่าสนใจเป็นพี่แม็กพูดคำนี้ดีครับมันเป็นตัวเลือกแล้วก็พี่รู้สึกว่ามันทำโทนได้น่าสนใจมากนี่คือแค่เน็กนะแล้วพี่ก็ผสมเมื่อกี้เทียบกันระหว่างเน็กกับมิดเดิลกับเน็กกับมิดเดิลเนาะต่อไปลองดูมิดเดิลซึ่งหลายๆคนไม่ค่อยได้ใช้ผมคนหนึ่งพี่ก็น้อยแต่ว่าลองฟังดูมันมีอะไรที่น่าสนใจครับลองฟังมันจะชัดเจนอยู่ตรงสโคปอยู่ตรงกลางนะครับต่อไปแก๊กเป็นมิดเดิลกับบิดนะครับถ้าถามว่าพี่ชอบอะไรพี่ชอบคู่นี้มันกังวานใช้คำนี้ใช้คำโบราณนิดนึงคำว่ากังวานคืออะไรดีคลาสซี่สปาร์เกิลนั่นแหละกังวานสำหรับพี่นะต่อไปบริดนะครับลองฟังดูนะฮะพี่บอกเลยว่าบริดไม่เหมือนที่พี่เคยได้ยินบริดปกติเราจะเจอความพันชี่ความแซบเนาะแต่อันนี้มันเหมือนพันที่มิดเรนจ์เยอะเขามันมีความจิโก้นิดๆพี่แม็กนึกออกไหมมันเหมือนเทเลนิดจริงใช่ไหมแอบเหมือนเทเลนิดๆแต่ว่าอยู่ในสแตรทซึ่งแปลกดีนะครับพี่ว่าเจ๋งอันนี้พี่ชอบนะครับลองฟังดู
อะตกลงมันบิดจริงใช่ไหมเนี่ย เหมือนทะเลมากๆเหมือนทะเลเลยแก๊กเนี้ยพี่ชอบ Fender สแตทส่วนใหญ่เนี่ยตัวบิดผมว่ามันมักจะมีความพุ่งเยอะเกินไปแล้วก็พันชี่ทาง mid range แล้วก็ present เยอะๆคือ high จัดแบบเล่นแล้วกลัวแหยงเล่นแล้วต้องลดโทนหรือบางรุ่นก็รุ่นวินเทจเขาจะไม่ต่อโทนมาเลย อันนี้ตอบมาไม่รู้ลองดูนะโอเคก็ตอบมาให้ก็อย่างที่แม่พูดมันจะแซบแต่ตัวนี้มันจะละมุนมาหน่อยแต่ยังแซบอยู่เขาเรียกว่าเหมือนคัทเรนที่มันแสบหูอะแล้วก็มีเรนที่เราต้องการคือมิดไฮอะไรเงี้ยเยอะขึ้นเรียกว่าถ้าใช้ตัวเนี้ยคือเราจะกล้าเล่นปิกอัพบิดเยอะขึ้นใช่สมมุติว่าเราเล่นเป็นครันแล้วกันอันนี้พี่วอล์กนะครับลองฟังดูนี่น่าจะเป็นบิดนะมันมีความคลาสซี่แต่ว่ามันไม่ได้แบบกังวานเหรอกังเป็นเหมือนแก้วอย่างนี้ดีกว่าแล้วไดนามิกดีมากครับเวลาพี่เกมเล่นเบามันก็เบาแบบตามสั่งบิดอะไรเนี่ยชอบมากเลยดีนิดนึงพี่เกมบาลานซ์เสียงเลเวลของแต่ละสายเขาทำมาเป็นไงบ้างที่ว่าดีเลยนะลองฟังดูว่าสมมติว่าพี่เล่นเน็กพิกอัพนะพี่ฟังบิดคือนึกจะแซบก็แซบได้ครับนึกจะกลมก็คือกลมได้คราวนี้ถามว่ามันกลมได้แค่ไหนนะครับพี่จะชอบทดสอบกีตาร์ที่เป็น neck pick up เนาะแล้วพี่จะโลโทนนะเมื่อกี้ก็ทำไปแล้วนะครับแต่ว่าอยากให้ทุกคนได้ดูอันนี้โทน10คราวนี้พี่จะโลลงมากลับไปที่สแตรทเหมือนเดิมกลับมาโลโทนกีตาร์ข้างในมันโป่งซะงั้นมันอยู่ดีมันก็เป็นอีกตัวหนึ่งซะงั้นใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นพี่รู้สึกว่าเวลาเรามาเทสกีตาร์หรือลองถ้าเราสนใจในแต่ละรุ่นนะอันนี้แนะนำเป็นทริคให้แล้วกันว่าพยายามเช็คว่าเขาต่อโทนไหมพยายามโลว์วอลลุ่มดูเนาะว่ามันทำงานยังไงคราวนี้ถ้าเราไปแตกอีกนิดนึงได้ครับอันนี้รีเวิร์บมันจะเวทนิดนึงนะครับลองฟังดูนะไปไฮเกนแล้วกันอยากฟังบิดใช่ไหมใช่ผมรออยู่ชอบไหมชอบพี่มันลึกโลมันลึกแล้วเมื่อกี้ผมรู้สึกว่าซัดเทนมันดูจะยาวด้วยนะถูกต้องพี่แม็กฟังบิดแล้วรู้สึกว่ามันไม่เหมือนบิด
ที่เราเจอแซบๆมันมีความกลมมันมวลอะมันมีมวลแล้วเราเล่นริทึมได้ไม่ต้องเคอะเขินเลยกับซิงเกิลคอยลองฟังมันเหมือนอยู่ระหว่างถ้าเป็นฮัมเบอร์เกอร์คือจะหนาเนาะพี่แม็กแต่นี่มันจะมีความมันจะได้ยินเสียงที่สตริงอะเสียงสายด้วยแล้วก็มีเสียงความโมเดิร์นนิดๆพี่แม็กนึกออกไหมฟังดิแต่ยังมีความลึกของไม้ใช่ของโลถูกต้องโหผมรู้แล้วทำไมเขาถึงแบบเป็นรุ่นที่ใช้ชื่อไฮบริดแล้วก็ปิกอัพของเขาที่เป็นไฮบริดที่เป็นคัสตอมวอยซ์ใช่ผมว่าอันนี้จุดเด่นของรุ่นนี้ก็คือเอาชื่อไฮบริดที่เป็นปิกอัพเนี่ยมาตั้งเป็นชื่อตัวรุ่นแน่เลยเป็นไปได้เลยแน่นอนแล้วมันเล่นได้กว้างมันจะบอกไม่เหมือนไม่ได้ครับมันจะไปเทียบไม่ได้เพราะว่ามันเป็นอีกเจเนอเรชันหนึ่งที่แบบว่าโอเคถ้าคุณชอบสแตรทก็ต้องเป็น Fender เนาะซึ่ง Fender มันก็มีลายผลิตเยอะมากเลยถ้าคุณชอบวินเทจก็21เฟดไปซิงเกิลคอยล้วนแต่เนี้ยเป็นซิงเกิลคอยล้วนที่หน้าตาดูแบบวัยรุ่นนิวเจนใช่โทนที่ไม่เหมือนออริจินอลที่ผ่านมาถูกต้องแต่มันดีในแบบของมันครับอันนี้ดีจริงๆครับคือมันไม่ได้เกิดมาเพื่อค่าของเดิมนะแล้วก็ไม่ได้แทนด้วยเขาที่ใช้คำว่าแตกลายมาเพื่อให้เป็นทางเลือกที่ดีนึกออกไหมหมายความว่าอันเดิมมันก็เป็นวินเทจคือเป็นเลเจนดารี่อยู่แล้วที่แบบโอ้โหเฟนเดอร์เนาะแต่อันนี้มันมีตัวเลือกแล้วเราอยากได้ความเป็นเฟนเดอร์เนาะแต่เราอยากได้โทนที่มันแตกต่างซึ่งอันนี้น่าสนใจนะครับลองไปดูตัวเน็กที่เป็นลีดโทนแล้วกันมันไม่ได้โลบวมๆพี่แม็กนึกออกปะมันมีความโปร่งของเบสคือมันเหมือนว่ามันสโคปให้อยู่ช่วงนี้ของมันถูกต้องคราวนี้ถ้าเป็นแก๊กผสมอันนี้คือผสมนี้นะครับต่อไปแก๊กผสมนี้คู่นี้กลมทุกเม็ดใช่กลมทุกเม็ดนะครับแล้วก็ชัดเจนตอนแรกนึกว่าฟิงเกอร์บอร์ดเป็นเอโบนีเลยซ้ำจริงไม่ใช่ อินเดียนโรสวูดนะครับแต่มีความชัดเจนของโทนมากส่วนผสมมันเหมือนแบบว่ามีรสของความชัดแล้วก็ความกลมของมันใช่สีดำนี่คือนัวฮะนัวจริงนัวเลยนัวมีความแบบถ้าพูดถึงถ้าเป็นอาหารนี่คือมันครบทุกรสใช่ใส่รสดีโอ้โหชูรสแน่นอนร่วงเลยไม่ใช่ไม่ดีเริ่มไม่ค่อยดีแล้วลองจนครบแล้วครับราคากันดีกว่ามาทบทวนสิ่งที่ได้ก่อนสิ่งที่ได้คือ1คุณได้ความเป็น limited edition เรื่องสีตัวเทเลจะได้สีแก๊กซีเลคเตอร์4แก๊กของพี่ก็จะได้ฮาร์ดแวร์สีดำแบบนี้ปิกการ์ดแบบนี้สวยแล้วก็เสียงแบบนี้ที่รีวิวกันไปให้ฟังมีกระเป๋าไหมมีกระเป๋าด้วยนะครับตัวนี้ก็จะเป็นกระเป๋าจาก Fender ก็คือมาคู่กันเลยอันนี้อยากรู้ราคาทั้งหมดที่เราได้กันนะฮะอยู่ในราคาเพียง 41,400 บาท 41,400 บาทนะครับเท่ากันทั้งคู่เลยซึ่งคุณสามารถเลือกสแตทสีดำแบบนี้หรือสแตทสีขาวอย่างนู้นแบบนี้เทเลสีขาวเทเลสีดำแบบนี้สมมติว่ามีคนพิมพ์มาถามพี่เกมว่าผมจะเลือกตัวไหนดีระหว่างเทเลหรือสแตทโอเคปกติพี่จะตอบอย่างนี้แนะนำให้ไปลองส่วนใหญ่ถ้าใครมาถามในเพจก็บอกให้ไปลองเงี้ยก็ต้องเข้าใจนะว่าเราพูดสัมผัสมันพูดมาไม่ได้หรอกเพราะแบบสัมผัสแล้วมันใหญ่ดีนะมันกลมดีนะมันตึงดีนะพูดยากแต่ถามว่าเลือกเทเลกับสแตรทอันนี้น่าสนใจบางคนเห็นว่าเทเลมัน
อันนี้เป็นเรื่องส่วนบุคคลนะปิกอัพก็น้อยกว่าอ่ะข้อหนึ่งก่อนดูเรื่องความได้กับได้ปิกอัพน้อยกว่าใช่ไหมครับแล้วก็หน้าตาก็จะแบบบางคนก็ไม่ชอบมันอาจจะแบบโบราณใช่ไหมครับจะมีคำว่าแบบดูแบบเหลี่ยมๆแต่ว่าดูสแตรทมันจะเป็นไอคอนิกมากกว่าเช่นจอห์นเมเยอร์เอริกแคปตันที่เราเคยเห็นใช่ไหมครับมันเป็นสแตรทหมดไงแต่เสียงเนี่ยพี่บอกเลยว่ามันต่างกันคนละทางเพราะฉะนั้นหญิงกับหยางเลยเพราะฉะนั้นซื้อ2ตัวนะมาลองปุ๊บกลับไปได้เทเลมันก็มีเพราะว่าบางทีด้วยมวลของไม้ที่มันดูนะครับมันถูกคัดออกไปเนาะกับเทเลที่เหมือนจะเป็นไม้ทั้งท่อนอย่างเงี้ยเสียงมันจะต่างกันพี่ไม่บอกว่าอะไรดีกว่ากันเพราะฉะนั้นเลือกหน้าตาที่คุณชอบใช่แล้วมาลองเสียงอีกทีให้มั่นใจแล้วค่อยซื้อถูกไหมคำถามแรกคืออะไรดีแสดงว่าคุณรู้อยู่แล้วในหัวคุณอะแต่อยากให้ยืนยันหน่อยว่าพี่เกมอะไรดีน้องต้องมาเองนะครับเพราะเรามีให้ลองแล้วนะวันนี้ใช่โอเคก็สำหรับใครนะครับที่สนใจ Fender ทั้งคู่นี้นะฮะ Hybrid 2 2025 Limited Edition สามารถเข้ามาลองกันได้ที่ CT Music Shop ครับผมสำหรับการรีวิววันนี้ขอตัวลาเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ